ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการเปิดหน้ายางนะครับเป็นการเปิดหน้ายางมีดแรกของฤดูกาลกันนะครับคือเราจะเปิดตรงนี้นะครับต่อจากรอยแผลเดิมที่กรีดครั้งสุดท้ายฤดูกาลที่แล้วนะครับก็จะกรีดต่อกันลงมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าถึงพื้นดินนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นครับเปิดหน้ายางจะเป็นอย่างไรนะครับน้ำยางจะออกดีไหมจะออกแรงไหมนี่นะครับวันนี้ผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูกันเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับน้ำยางก็จะออกประมาณนี้นะครับมันจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพอผ่านไปสัก10 เมตรหรือประมาณ2 สัปดาห์นี่ครับน้ำยางจะค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ช่วงแรกๆมันจะออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับเกษตรกรที่ไม่เคยกรีดยางมาก่อนอาจจะคิดว่าต้นยางมันโตแล้วพอเปิดหน้ายางปั๊บมันก็จะได้น้ำยางออกดีเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็จะกลับมาดูทีว่ามันจะไหลลงถ้วยเยอะขนาดไหนแล้วผมจะพากลับมาดูอีกครั้งนะครับแล้วผมก็จะพาไปดูอีกต้นนะครับที่มันมีที่ต้นลำต้นขนาดใหญ่กว่านี้มันจะออกเหมือนกันไหมนะครับสักครู่นะครับนี่ครับเป็นอีกต้นนะครับต้นนี้จะลำต้นใหญ่กว่าต้นที่แล้วมากนะครับต้นนี้จะลำต้นประมาณ40 เซนติเมตรนะครับส่วนต้นที่แล้วประมาณ30 เซนแต่ต้นนี้จะใหญ่กว่านะครับมันน้ำยางจะออกซึมๆมานิดหนึ่งนะครับจะออกไม่เยอะอยากให้ดูมุมมองไกลๆครับต้นยางวันนี้ใบยางเริ่มแก่เต็มที่นะครับคือสวนยางของผมจะเริ่มเปิดหน้ายางช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับประมาณวันที่17-18ของทุกปีจะเริ่มเปิดหน้ายางนี่นะครับก็จะได้ซึมๆออกไม่มากครับช่วงที่น้ำยางเริ่มออกดีโดยปกติแล้วก็จะประมาณเดือนสิงหาคมนะครับน้ำยางจะเริ่มออกดีแต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นคือสภาพหน้ายางของเขายังไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เท่าใดกับน้ำยางก็ออกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับพาไปดูต้นที่มันหยดเสร็จไหลเสร็จนะครับว่าจะออกเยอะไหมสักครู่นะครับเราจะพาเดินไปดูต้นที่กรีดไปเรียบร้อยนะครับว่าจะออกมากไหมนะครับนี่ครับสำหรับตัวนี้ออกอยู่เท่านี้นะครับสำหรับมีดแตกนะครับตอนนี้ไหลเสร็จนะครับออกมาเยอะครับลองดูอีกต้นนี้ครับเนี่ยออกไม่มากครับนิดเดียวหลังจากนี้พอเราเริ่มใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปถึงจะเริ่มออกดีจึงจะออกดีนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเปิดหน้ายางกับน้ำยางก็จะออกประมาณเท่านี้นะครับดูลำต้นยางดูโรยรอบนะครับโรยรอบส่วนยางของผมนะครับก็คือใบเขียวขจีเต็มที่นะครับตอนนี้เนี่ยใบแก่เต็มที่
กว่าจะปรับสภาพหน้ายางได้ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเมตรนะครับมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยางนั้นเริ่มออกดีออกเต็มถ้วยอย่างเงี้ยต้องใช้ระยะเวลาอีกนานแล้วก็มีอีกองค์ประกอบหลายอย่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพฝนฟ้าอากาศครับฝนตกสม่ำเสมอไหมเราใส่ปุ๋ยสูตรอะไรยังไงเนี่ยนะครับสำหรับอายุยางของผมก็ประมาณ15 ปีแล้วนะครับนี่นะครับดูต้นนี้นะครับไม่นะครับไม่เยอะนะครับประมาณ10 กว่าซีซีนะครับนี่ครับลองดูอีกต้นนะครับโอ้ต้นนี้ยังหยดไม่ถึงถ้วยรองรับน้ำยางเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วครับ